สวัสดีค่ะพบกับช่อง Hello น้ำมิง Channel นะคะ วันนี้นะคะพบกับรายการรีวิวสกูชี่นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวอิคิรุนะคะ เป็นของเป็นของแท้นะคะ เพราะว่ามีลายเส้นด้วย เราทำแพ็กเกจหายนะคะ ไม่ค่อยสโลว์นะคะสีมันจืดจางลงอะค่ะ มีลายเส้นนะคะ มีตำหนินิดหน่อยนะคะ ตรงนี้อะค่ะ มองไม่ค่อยชัดนะ แล้วก็แถวๆนี้ไม่มีเลย ด้านหลังที่ลายเส้นนะคะ ไม่ค่อยชัดนะคะเนี่ยค่ะนะคะนี่หน้าตานะคะ ตอนแรกนึกว่าผีสาวผักชีไม่ใช่เลยมันเป็นตรงนี้เขาอะเป็นคอค่ะ เป็นข้อต่อ เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิวครั้งนี้ของน้ำอิงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย